มึงนี่มันโชว์แต่ไม้ชนะอย่างเดียวเลยนะกูไม่เห็นมึงจะโชว์ไม้แพ้มั่งเลยนะไอ้โปรนี่สติลเด่นในใจมันว่าโปรรู้มันมาบอกว่าโปรนี่ว่าโชว์แต่ไม้ชนะอย่างเดียวทำไมมึงไม่โชว์ไม้แพ้บ้างไอ้ไม้แพ้โปรมีวันที่กูเทรดเยอะๆลากไปนานๆแบบนี้กูก็มีแพ้ล้างพอร์ตกูก็มีไม้แดงมีได้ทุกคนนะแต่ที่ว่าไม่ค่อยได้เอามาลงคือบางครั้งเนี่ยไม้แพ้เนี่ยเข้าแบบมันไม่มีแก่นมีสารแล้วกูจะเอามาอธิบายให้สติลเด่นเข้าใจได้ยังไงอะไรแบบนี้หรือว่าบางครั้งในการเทรดคลิปมันสั้นเกินไปแล้วมันไม่ได้แก่นสารก็ไม่รู้จะตัดลงช่องทำไมอะไรทำเป็นคลิปทำไมอะไรแบบนี้นะหรือว่าบางทีเนี่ย4-5 ออเดอร์ขึ้นไปโอ้โหกูขี้คร้านและขี้คันตัดก็เลยเป็นที่มาในการที่ว่าบางทีในคลิปไม่ค่อยมีไม้แพ้ตรงนี้เนี่ยเมื่อวานเนี่ยชนะสลับแพ้ไปเนี่ยเทรดเกือบตายได้มา19 เหรียญนั่นแหละสติลเด่นก็คือเหตุผลกูไงกูจะโมงเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้สติลเด่นดังนักวิทยาศาสตร์ระดับจักรวาลโรเบิร์ตไอน์สไตน์ผู้คิดค้นทฤษฎีอันลือลั่นก้องโลกด้วยการแห่กดไลค์ยกกำลังแชร์ดับเบิลคอมเมนต์จนคนนิยมชมชอบมากดซับสไครต์แล้วกดกระดิ่งให้โปรอย่างนี้ยังไงล่ะเข้าใจไหมสติลเด่นถ้าเข้าใจแล้วไปแกมเลยอยู่กับโปรคุณจะโชว์เฟกอยู่กับโปรคุณไม่มีเจ็บอยู่กับโปรโคตรเนียนแล้วคุณจะโคตรเสียเพียงแค่คุณมาเรียนกับโปรมีแต่เงินมีแต่กำไรอยู่กับโปรไม่มีบันไลมีแต่รวยมีแต่ทองมีสินทรัพย์วางเป็นกองเรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุกสติลเด่นโปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิคมีแต่บันเหยื่อและอีกเป็น10โปรแบบ โอเคสติลเด่นวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะใน EP ที่85นะก่อนที่เราจะไปรับชมนะใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดสนใจที่อยากจะเริ่มต้นเทรดก็ดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปได้เลยนะโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้แล้วกดเข้าไปได้เลยหรือว่าที่คอมเมนต์ก็ได้กดเข้าไปสมัครให้เรียบร้อยใช้อีเมลส่วนใครที่กดผ่านมือถือเนี่ยมันก็จะเด้งไปที่หน้าต่างการดาวน์โหลดก่อนแล้วก็ดาวน์โหลดมาติดตั้งไว้ในเครื่องสมัครใช้อีเมลเหมือนกันเช่นเคยนะสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้กับโปรนะก็นี่เลยคอร์สเรียนเดทฟรีแบบมีเงื่อนไขติดต่อสอบถามกันมาได้ในไลน์แอดอันนี้นะก็สแกนเข้ามามันจะมีเงื่อนไขนิดหน่อยนะสติลเด่นถ้ารับเงื่อนไขได้ก็สมัครครั้งเดียวได้เรียนรู้ตลอดชีพจะหาไม่เลยนะสติลเด่นนะกลุ่มเราก็สอนกันมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะมีการเรียนการสอนอยู่ตลอดเวลาภายใน 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสติลเด่นสมัครสอบถามกันได้ก่อนที่จะไปรับชมคลิปในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะเมื่อกดทุกอย่างครบหมดแล้วก็ไปคำเตือนการลงทุนนี้มีความเสี่ยงสูงอาจมีการลุ้นระทึกที่หดตดหายเยี่ยวเล็ดสติลเด่นโปรใส่แพมเพิร์สและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยความปรารถนาดี Thank you สติลเด่นเอามาวันนี้มีทุนอยู่119 เหรียญนะเป็นกำไรของเมื่อวานนะคือได้กำไรหน่อยนึงเทรดไปเยอะเลยเมื่อวานโอ้ยว่าจะกลับมากำไรนะแพ้เยอะถ้าส่วนใหญ่เมื่อวานนะก็เลยเอากำไรนิดเดียวพออะไรแบบนี้ไงไม่ได้เอาเยอะเหลือทุนไว้เทรดวันนี้ต่อเนาะเดี๋ยววันนี้จะมาจัดการไอคิวหน่อยเมื่อวานทำเราเหนื่อยว่าจะกลับมากำไรได้นะแพ้สลับชนะอยู่นั่นแหละโอ้โหสภาพสติลเด่นเดี๋ยววันนี้ต้องแสดงไอ้นี่แสงยานุภาพหน่อยแล้วตอนนี้มันจะทะลุนะเทคนิคเดิมของเราก็ใช้ BB นะช่วงนี้สนุกไง BB ทะลุว่าทะลุและเอาไงมีเจกลงมาแล้วจักกันหน่อยลงมาที่แนวนี่ตรงนี้มีเส้นกรีดด้วยนะแนวตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนมันมีแนวไส้ว่ะเอาไงดีวะลงมาถึงไหมถ้าถึงถึงจะกดนะต้องครบเงื่อนไขถ้าไม่ครบไม่กดนี่จำไว้สติลเด่นเงื่อนไขไม่มาเอากูกดแล้วโอ้โหแล้วไปติดอยู่นอกด้วยโอ้ยกูเพิ่งบอกสติลเด่นแต่เดียวไม่ได้ไงมันห้าวไงสติลเด่นนี่มันมาถึงโหไม่ถึงมันมาลงมาถึงแนวมันมาถึงแนวแล้วลุ้นระทึกโอ้ยกูลืมลุ้นระทึกเลย เอาแล้วโอเคสวยงามเฮ้ยขึ้นไปนี่แบบนี้สติลเด่นนะให้มันรู้สึกบ้างนี่จะนะโอ้เธอหวานเจี๊ยบ รู้เรื่องนะออเดอร์นี้มาย้อนดูตอนนี้ก่อนแนวก่อนจะเข้าออเดอร์ถ้าใครที่ติดตามคลิปโปรมาบ้างแล้วเนี่ยจะรู้ว่าไอ้ตรงข้างหน้าเนี้ยมันจะมีไส้แนวพวกโดจิเป็นแนวขวางกั้นไม่ให้ราคาเนี่ยผ่านพวกปลายไส้อะไรพวกนี้มันจะมีแรงขายอยู่ถ้าอยู่ด้านบนปลายไส้ก็จะมีแรงขายนะถ้าอยู่ด้านล่างปลายไส้ก็จะมีแรงซื้อก็แสดงว่าไอ้ข้างบนเนี้ยราคาเนี่ยพอมันขึ้นไปเนี่ยมันจะมีแรงขายที่รออยู่ปลายไส้ดันราคาลงพอมันดันราคาลงเนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีแนวขวางตามหลักสูตรที่สอนไม่สามารถเข้าได้แต่ถ้าเรารู้ตรงนี้มีความเสี่ยงเราดูระยะทางที่กราฟจะไปเนี่ยมันยังพอมีช่องทางให้กราฟวิ่งไปถึงแนวตรงนี้ได้หรือว่าเราหาตำแหน่งจุดที่ว่าถ้าเราเข้าแล้วปลอดภัยได้เนี่ยแล้วเรารับความเสี่ยงในจุดที่ว่ามีไส้ขวางอยู่ได้
เราก็เข้าออเดอร์ได้นะแบบนี้นะวิธีการวิเคราะห์ออเดอร์ของเราเนี่ยมันจะมีส่วนนี้เข้ามาเกี่ยวข้องคือการวิเคราะห์ความเสี่ยงนั่นเองเหมือนตรงนี้มีแนวขวางแล้วต่อมาเนี่ยราคาเนี่ยมันทะลุเส้น BB ตรงเนี้ยมีแนวต้านย่อยตรงนี้เป็นไซด์เวย์กรอบแคบแท่งเขียวเนี่ยทะลุเส้น BB แล้วก็แนวต้านย่อยตรงนี้ไปได้นะสติลเดนพอทะลุไปได้เนี่ยก็แสดงว่าเขาหลุดแนวแต่ทีเนี้ยเราเห็นไหมไส้แท่งเขียวเนี่ยมันมีไส้อยู่ก็แสดงว่ามันไม่พ้นไส้พวกไอแนวขวางที่ว่าโปรพูดมาข้างต้นตอนแรกนะมันไม่พ้นโปรเลยรอให้ราคาเนี่ยกลับลงมาที่แนวลึกๆราคาเนี่ยลงมาที่เส้น BB แล้วลงมาถึงแนวแล้วมันเป็นตำแหน่งที่ดีและที่ว่าปลอดภัยและระดับหนึ่งถ้าลงมาถึงเส้นกรีดมันก็อาจจะปลอดภัยประมาณ 80% แต่ถ้าแนวต้านย่อยตรงนี้จะปลอดภัยสักประมาณ 60% ถึง 70% โปรก็เลยตัดสินใจในการเข้าออเดอร์ตรงนี้ไปนะก็ได้ตำแหน่งราคาดีดมาติดพอดีเกือบเส้น BB เลยก็ต้องลุ้นระทึกกันนิดนึงนะตอนอยู่หน้างานมันอาจจะโลกหน่อยอะไรหน่อยนะสเตลเดนแต่มันก็ผ่านการวิเคราะห์ที่เราดูผ่านตาในกราฟและสแกนเขาเรียกว่าสแกนก็เป็นเหตุผลในการเข้าออเดอร์นี้นะคู่ EG ได้มา 43.50 เหรียญนะก็เป็นการทะลุกรอบ BB ในการเข้าออเดอร์อะไรแบบเนี้ยเราต้องวิเคราะห์แบบนี้ด้วยไม่ใช่วิเคราะห์แค่เงื่อนไขนะเราวิเคราะห์เงื่อนไขความเสี่ยงด้วยไม่ใช่แค่ว่าเฮ้ยเข้ารูปแบบกูเอาเลยไม่ได้สเตลเดนเราต้องดูความเสี่ยงกราฟหน้างานด้วยเพราะว่าบางทีเราจะเจอว่ากูเข้าครบรูปแบบเลยนะแต่เป็นไงมันทะลุสเตลเดนกวนตีนขมับแม่เดี๋ยวก่อนโอ้ยเดี๋ยวโอเคยังพอมีเวลาบางคนเงื่อนไขถ้าเป็น BB อุ้ยทะลุปุ๊บกูทะลุเสร็จแท่งต่อมากูกดลงไปเลยทะลุข้างล่างกดลงอะไรแบบเนี้ยไม่ได้สเตลเดนนะเราก็ต้องดูความเสี่ยงด้วยบางทีมันมีแนวต้านถัดมาอีกทีนึงมันก็อาจจะดันราคาเรากลับไปได้เราต้องดูด้วยว่าครบเงื่อนไขอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูความเสี่ยงของกราฟชุดนั้นด้วยว่ามีความเสี่ยงจุดใดบ้างนะเหมือนตรงนี้ก็เป็นไงทะลุไปแล้วเดี๋ยวถ้าขึ้นมาถึงเส้น BB นะโปรจะกดลงให้เดี๋ยวถึงก่อนตรงนี้มีเส้นกริดด้วยนะเส้นกริดด้วยนะถึงไหมถ้าถึงนะโปรจัดจริงๆขึ้นมาเสไม่ขึ้นว่ะสเตลเดนแหมเดี๋ยวรู้บอกเลยนี่ทะลุหลายคู่เลยว่ะมันทะลุหลายคู่เลยว่ะโอ้ยตรงนี้ตรงนี้มีแนวรับนะอันนี้โปรตีจากไส้ก่อนนะตีจากไส้ยังไม่ได้นะยังไม่มาถึงราคาเดี๋ยวก่อนเพราะว่าแท่งก่อนหน้ามันเป็นแท่งแดงใหญ่เป็นแท่งแดงใหญ่อยู่มันยังเฮ้ยมาแล้วลงมาไหมตัด BB ไม่ตัดสติลเดนเห็นไหมถ้าไม่ตัดไม่เข้าไม่ตัดกับ BB เราก็ไม่เข้านะเดี๋ยวรอดูไอ้คู่นี้ก่อนลงมาเห็นไหมลงมาปุ๊บมีแรงซื้อจากปลายไส้ขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมมีแรงซื้อสวนกลับมาขึ้นมาทันทีเลยก็แสดงว่ามีแรงซื้ออยู่นะแต่เดี๋ยวรอให้มันจบแท่งมันไปก่อนจบแท่งแล้วค่อยมาดูพฤติกรรมของมันว่าพอจบแท่งจริงๆแล้วเนี่ยมันทะลุหรือเปล่าถ้าไม่ทะลุก็มาดูอีกทีว่าเงื่อนไขเข้าได้ไหมนี่เหมือนตอนนี้ราคาอยู่เหนือเส้น BB แล้วก็อยู่เหนือแนวไส้เกือบทั้งหมดเลยนะโอเคเกือบทั้งหมดเลยลงมาแล้วแตะกำลังจะแตะ BB กำลังจะแตะเส้น BB กำลังจะแตะมีรีเจ็ค1ครั้งสติลเดนแต่ยังไม่แตะโอเคแตะแล้วโปรรอกดคืนสติลเดนเนี่ยแบบนี้ครบเงื่อนไขแบบสุดๆต้องแบบนี้เข้าออเดอร์สติลเดนนี่แหละแสงยานุภาพบอกเลยว่านี่แหละแสงยานุภาพแต่มันยังไม่ขึ้นโอ้ยเอาสติลเดนนะโมลุนละทึกเป็นไงล่ะกูเพิ่มนะโมไปด้วยเอาไงฮะเอาไงอย่างนี้นี่ขึ้นไปแล้วเป็นไงล่ะให้มันรู้เสียบ้างนะยังไงสติลเดนไหนพูดมาเลยเขาเรียกเต็มถัง ก็มันชนะไงมันไม่ต้องพูดเยอะสติลเดนแค่คอมเมนต์มาว่าโปรยังไงสติลเดนในออเดอร์นี้ก็เป็นคู่ EG อย่างที่บอกแท่งเทียนเนี่ยลงมาเป็นแท่งแดงก่อนแล้วอันนี้โปรอ้างอิงแนวจากปลายไส้ที่ตีไว้คือไส้เส้นเทาวันนี้อย่างที่บอกไส้ข้างล่างเนี่ยมีแรงซื้อสติลเดนก็จะเป็นฝั่งสีเขียวข้างล่างเนี่ยฝั่งที่คนที่จะรอช้อนซื้อตรงเนี้ยมีอยู่แถวปลายไส้แน่นอนนะก็ตรงนี้ก็จะมีพวกแท่งเขียวแท่งแดงตรงนี้ด้วยที่มีแรงซื้อแล้วก็พวกแท่งโดจิเทาแล้วก็ปลายไส้แท่งเขียวยาวๆไส้ยาวๆอันนี้อีก1อันก็เป็น1แนวรับแต่พอแบบนี้ไส้มันเยอะมันก็จะมีความซับซ้อนสูงอยู่สติลเดนแล้วอย่างที่บอกคือก่อนหน้านี้มันแท่งแดงลงมาสัมผัสเส้น BB แล้วแต่ยังเป็นแดงแข็งแรงอยู่แท่งแดงที่ใหญ่อยู่อะไรแบบนี้แรงขายก็ยังเยอะอยู่ถ้าเราจะไปสวนมันตั้งแต่ตอนนี้คืออันตรายสติลเดนก็คือเขามาแรงๆอยู่เนี่ย
เราก็อย่าเพิ่งไปสวนเขารอให้เขาใจเย็นลงหน่อยรอให้เขาอ่อนแรงนิดนึงแล้วเราค่อยไปสวนคือรอศัตรูเพียมพ้ำก่อนเราถึงจะสวนแท่งต่อมาลงมาสัมผัสกับเส้น BB และลงมาที่ไส้ของแท่งเทียนที่มีแรงซื้อแล้วก็โดนแรงซื้อเนี่ยดันราคากลับขึ้นไปแล้วก็ปิดอยู่เหนือแนวแล้วก็ราคาปิดเหนือเส้น BB เส้นล่างเส้นนี้นะก็จะเข้าเงื่อนไขของ Basic Rejection ด้วยแท่งต่อมาก็ราคาก็จะเปิดอยู่เหนือเส้น BB เส้นล่างเราก็ต้องรอให้ราคาเนี่ยวิ่งกลับลงมาหาแนวอีกครั้งหนึ่งเราก็ต้องรอสัญญาณ Rejection เมื่อมี Reject โปรเลยกดขึ้นไปยังไงล่ะ Student ก็ชนะมาอีก 43 จุด50 เหรียญในคู่ EG Student มันต้องวันนี้เทรด BB ได้ทั้งรูปแบบสวนกับรูปแบบทะลุด้วยเป็นไง Very Jam เลยนะ2 ไม้ติดปิดไฟนอนตามสเต็ปก็วันนี้ก็ทุนเรานับตั้งแต่เมื่อวานเลยคือทุน100 เหรียญเมื่อวานกราฟยากหน่อยเทรดได้มากำไรแค่49 เหรียญบวกกับวันนี้ชนะ2 ไม้ติดจากทุน100 เหรียญก็เป็น206 เหรียญนะเท่ากับเราได้กำไรมา106 เหรียญนับใน2 วันคูณเป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณ 3,900-4,000 แล้วนั้นนะสติลเดนคูณ37นะประมาณ 3,900 ปัดเศษคนกันเองสติลเดนขึ้นเป็น 4,000 ไปก็ตามสเต็ปสติลเดนอย่างที่บอกนะก็คือครบเงื่อนไขหลักของเราเลยนะในการเข้าออเดอร์นะให้ชนะเยอะๆก็คือ 1. คุณต้องรู้ว่าแนวมีตรงไหนบ้างแนวรับหรือแนวต้านก็แล้วแต่เราต้องหาแนวให้เจอก่อนพอหาแนวเจอเสร็จแล้วหารูปแบบการเข้าใครเทรด BB แบบช่องโปรก็หารูปแบบทะลุหรือว่าไม่ก็รูปแบบสวนเมื่อเราเจอแนวเจอรูปแบบอีกหนึ่งเงื่อนไขที่สำคัญคือดูความเสี่ยงของแนวนั้นๆด้วยว่าบริเวณแถวนั้นมีแนวขวางหรือแนวทับซ้อนอะไรหรือเปล่าแต่จริงๆเนี่ยมันมีเกือบทุกที่แหละไอ้แท่ง1 นาทีเนี่ยเพราะว่ามันเป็นแท่งที่เล็กไทม์เฟรมที่เล็กพวกแนวไส้แนวซ้อนอะไรทุกจุดเนี่ยมีผลต่อกราฟหมดเพราะว่าในการตัดสินใจใน1 นาทีของ1 แท่งเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงหมดเมื่อเราหาความเสี่ยงเจอแล้วเราก็ต้องมาชั่งน้ำหนักความเสี่ยงว่าไอ้จุดที่เราจะเข้าตรงเนี้ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนถ้ามีความเสี่ยงมากเรารับความเสี่ยงตรงนั้นไม่ได้เราก็ไม่ต้องเข้าสติลเดนบางทีรูปแบบสวยเลยนะแต่ความเสี่ยงมันเยอะกว่าเราก็ไม่เข้าความเสี่ยงมีอะไรบ้างแนวซ้อนแนวขวางหรือว่ากราฟสวิงเป็นรูปแบบสวยเลยนะแต่ดูจากนิสัยกราฟวันนี้แล้วแม่งโคตรสวิงเลยดีดเปี้ยงปังอันนี้ก็สำคัญคือถ้ามันสวิงส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้จุดที่เราไม่ต้องการกูจะเอาไปยอดแต่ไปติดอยู่ตรงข้างล่างมันก็จะทำให้เราหงุดหงิดหัวร้อนถ้าความเสี่ยงมันเยอะเกินเราก็จะไม่เข้าแต่ถ้าเรารู้ความเสี่ยงเสร็จแล้วเราชั่งน้ำหนักแล้วความเสี่ยงตรงนั้นเรารับความเสี่ยงได้เราก็ค่อยถึงจะกดเข้าออเดอร์นะสเต็ปเนี่ยเงื่อนไขในการตั้งแต่เปิดกราฟมาทำตามนี้เลย3-4 สเต็ปเนี่ยการเทรดมันก็มีอยู่แค่นี้เมื่อเรากดออเดอร์ไปแล้วเราก็แค่รอดูผลลัพธ์ว่ามันจะออกมาตามที่เราคาดการไว้หรือเปล่าแค่นั้นสเตเดนในการเทรดนะสำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีเทรดก็ดูได้ที่รายละเอียดใต้คลิปได้เลยโปรทิ้งลิงก์สมัครไว้แล้วแค่กดเข้าไปที่ลิงก์แล้วใส่อีเมลแล้วก็รหัสผ่านนะตัวอีเมลเนี่ยแนะนำเป็นตัว Gmail นะถึงจะสะดวกก็เข้าไปกรอกอีเมลกรอกรหัสผ่านเราก็จะมีบัญชีเทรดแล้วนะอายุต้องมากกว่า18 ปีขึ้นไปถึงจะเปิดบัญชีเทรดได้สำหรับใครที่กดผ่านมือถือมันจะเด้งไปที่หน้าต่างแอปพลิเคชันของ IQ Option ก่อนเราก็แค่ไปกดติดตั้งหรือกดดาวน์โหลดใช้ได้ทั้ง2 ระบบเลยทั้ง Android หรือ iOS กดเข้าไปติดตั้งพอเราเข้าไปที่แอปมันก็จะขึ้นหน้าต่างให้กรอกอีเมลกับรหัสผ่านเท่านี้เราก็จะมีบัญชีเทรดแล้วสำหรับใครที่อยากจะเรียนรู้กับโปรนะดูคลิปแล้วมันไม่หนำใจอะไรแบบนี้อยากจะเรียนรู้ก็นี่เลยคอร์สเรียนเทรดฟรีแบบมีเงื่อนไขนะสแกนสอบถามกันมาได้ที่ QR Code ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนั่นแหละเปิดรับอยู่ตลอดมันจะมีเงื่อนไขในการเข้ากลุ่มนิดนึงนะสตูเดนแต่ถ้าเราทำเงื่อนไขครบแล้วเมื่อได้เข้ากลุ่มมาแล้วก็สามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตจะหาไม่เลยสตูเดนนะคือเรียนรู้ได้ตลอดกลุ่มเรามีการเรียนการสอนเนี่ย5 ปีมาแล้วก็เข้ามาเรียนรู้กันได้เลยสตูเดนก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้โปรด้วยนะสำหรับวันนี้ก็Peace Stand Up Thank you student see you again next time ขอให้เฮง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 เปี้ยงเปี้ยงปังปังเฮงเฮงร่ำรวยกันนะสติลเดนขอให้โชคดีแล้วเจอกันใหม่บายเรียนกับโปรเข้าใจง่ายเรื่องการเทรดเข้าใจได้เรื่องกราฟจะเป็นเรื่องสนุกสติลเดนโปรไปกับโปรเริ่มต้นเทรดไปกับโปรอยู่กับโปรมีแต่ความสุขโปรไม่ได้โม้โปรมีเทคนิคมีแต่บันเหยื่อและอีกเป็น10โปรแบรี่การันตีความมันผลิตแบงค์พันให้กูเป็นปึก